สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาสัจจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีฟหลักธรรมที่ใช้ได้เสมอในทุกสถานการณ์ของชีวิตคือการปล่อยวางในโลกนี้ไม่มีใครรักและหวังดีกับตัวเราเท่ากับผู้ให้กำเนิดเรามาและตัวเราต้องรักตัวเองการรักตัวเองต้องรักอย่างมีสติทุกขณะจิตรู้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ไม่ทำให้ตนเองเกิดทุกข์ทางกายและใจในเรื่องของความรักก็เช่นกันต้องรักแบบเมตตาจึงไม่มีความทุกข์ถ้ารักแบบยึดติดยึดมั่นถือมั่นจะทำให้ชีวิตมีแต่ความทุกข์ทรมานกายและใจตนเองเหมือนไฟนรกเผาไหม้ตัวเองและใจให้เร่าร้อนตลอดเวลาในเรื่องของความรักมีหลายรูปแบบแต่ละแบบทำให้เรามีสุขมีทุกข์แตกต่างกันไปถ้าเราไม่อยากเป็นทุกข์ก็ต้องรักแบบไม่ยึดมั่นถือมั่นมีเมตตารักปรารถนาด้วยความจริงใจรักในส่วนที่ดีของเขาและรับในสิ่งที่ไม่ดีของเขาเพราะคนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบต้องยอมรับว่าทุกอย่างในโลกมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาทุกๆวินาทีที่ควบคุมไม่ได้แม้แต่ตัวเราเองก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาและเราจะไปหวังอะไรกับคนอื่นเราต้องเข้าใจความจริงของชีวิตต้องใช้จิตเมตตาปราศจากการยึดมั่นถือมั่นรักแบบไม่หวังผลตอบแทนไม่ใช่รักเพื่อรับพระพุทธองค์ตรัสถึงเรื่องความรักว่าการมีเยื่อใยต่อกันทำให้เกิดทุกข์ถ้าเข้าใจก็จะมีความสุขความทุกข์โศกเสียใจแค้นใจสิ้นหวังเราต้องเข้าใจเรื่องของโลกธรรม8ที่ว่ามีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญมีนินทามีสุขมีทุกข์เมื่อเข้าใจในโลกธรรม8นี้ก็จะทำให้ชีวิตอยู่ได้อย่างสุขสบายฝึกจิตใจให้เข้มแข็งเพื่อเผชิญกับชีวิตและในโอกาสต่อๆไปในโลกนี้ไม่ได้ไม่ไม่จากเป็นก็จากตายทุกขณะจิตต้องอยู่อย่างมีสติรู้ตัวเองตลอดเวลาว่าการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปคนส่วนมากพอผิดหวังในความรักก็มักจะประชดชีวิตไปขายบริการทางเพศโดยหารู้ไม่ว่าเปิดประตูนรกให้ตนเองไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อผิดพลาดแต่ต้องหลุดแต่ต้องการหลุดพ้นจากการเป็นหญิงขายบริการทางเพศก็ต้องหักดิบเลิกอาชีพนี้และทำมาหากินในทางสุจริตผลของการเป็นผู้หญิงขายบริการทางเพศแบ่งเป็น3ประเภท 1. ถูกควบคุมบังคับให้ขายตัวโดยไม่สามารถขัดขืนหรือไม่สามารถหนีเอาตัวรอดมาได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้มีความรู้สึกมีความสุขเลยแม้แต่น้อยแม้ถูกช่วยเหลือให้รอดพ้นออกมาได้ถ้าต้องการพ้นโทษจากนรกต้องสำนึกผิดบาปบ่อยๆและไม่ทำผิดซ้ำอีกก็อาจได้รับการยกเว้นโทษจากนรกได้ 2. เพื่อเงินทองจึงมาเป็นหญิงขายบริการทางเพศแต่ละครั้งที่ละเมิดผิดบาปจะถูกตัดทอนบุญวาสนาและอายุขัย1 เดือนเมื่อสิ้นอายุขัยต้องไปรับโทษในนรก80,000 ปีเมื่อพ้นโทษแล้วจะไปเกิดในภูมิเดรัจฉานอีก800 ปีจึงได้กลับมาเป็นคนต่ำต้อยหยาบช้า 3. เพื่อตอบสนองราคะของตนเองเหมือนนักเที่ยวจะถูกตัดทอนบุญวาสนาแต่ละครั้งที่ละเมิด2 เดือนเมื่อสิ้นอายุขัยต้องรับโทษในนรก150,000 ปีเมื่อพ้นโทษแล้วไปเกิดเดรัจฉานภูมิอีก 2,000 ปีจึงได้เกิดเป็นคนชั้นต่ำหยาบช้าโทษในนรกของผู้หญิงขายบริการทางเพศจะถูกนำไปที่สระน้ำกรดกัดกร่อนร่างกายเน่าเฟะเจ็บปวดทุกทรมานร้องไห้โหยหวนตายแล้วฟื้นแล้วตายจนกว่าจะพ้นโทษเจตนาของผู้หญิงขายบริการทางเพศก็เพื่อหลอกลวงเงินทองของผู้ชายที่มาเที่ยวให้ได้มากที่สุดเพื่อนำเงินของเขามาใช้จ่ายอย่างสุขสบายแต่เงินพวกนี้เป็นเงินร้อนได้มาก็มีทางหมดไปส่วนผู้ชายที่มาเที่ยวใช้บริการทางเพศก็จะถูกผู้หญิงเหล่านี้ชาติหน้าก็ต้องกลับมาเกิดเป็นหญิงขายบริการทางเพศเช่นเดียวกันกล่าวถึงหญิงคนหนึ่ง
เป็นคนหน้าตาที่สวยมาก รูปร่างหน้าตาดี เธอเป็นเด็กกำพร้าอาศัยอยู่กับลุงและป้า เลี้ยงดูเธอโดยให้เธอทำงานบ้านทุกอย่าง ทำงานเหมือนคนรับใช้ และเป็นพี่เลี้ยงของลูกสาวลุงป้า จนเธอเรียนจบม .3 เธอขอลุงป้าออกมาทำงานเลี้ยงตัวเอง เพราะเธอต้องการใช้ชีวิตที่อิสระ โดยเธอไปสมัครงานทำงานที่โรงงานแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียง ในโรงงานแห่งนี้เธอได้พบรักกับชายคนหนึ่งซึ่งเป็นม่าย ทั้งคู่ได้ศึกษาดูใจกันสักระยะหนึ่งก็ตัดสินใจอยู่กินเป็นสามีภรรยากัน โดยเช่าบ้านอยู่ใกล้โรงงานที่ทำงานอยู่ จะได้สะดวกสบายในเรื่องการเดินทางมาทำงาน ไม่นานเธอก็ตั้งท้องคลอดลูกสาวออกมา เธอจำเป็นต้องลาออกจากงานเลี้ยงดูลูกอยู่กับบ้านได้7 ปี ลูกสาวอายุ7 ขวบเข้าเรียนหนังสือ และพอจะช่วยตัวเองได้บ้าง อยู่มาวันหนึ่งเรื่องไม่คาดฝันเหมือนฟ้าผ่ากลางวันเกิดขึ้นกับชีวิตเธอ เพื่อนที่โรงงานโทรมาบอกว่าสามีเธอเป็นลมหมดสติพาส่งโรงพยาบาลให้เธอไปดูแลสามีเธอ เธอรีบไปเยี่ยมสามีที่โรงพยาบาลผลการตรวจหมอแจ้งให้เธอทราบว่าสามีเธอเป็นมะเร็งในเม็ดเลือดขาวระยะสุดท้ายอยู่ได้ไม่เกิน2 สัปดาห์จะเสียชีวิตและเมื่อถึงกำหนดสามีเธอก็เสียชีวิตจริงๆเธอจำเป็นต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเธอต้องหางานทำเพื่อมาเลี้ยงดูตัวเองและลูกสาวค่าเช่าบ้านอีกจึงไปสมัครงานทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารที่มีชื่อเสียงที่มีต่างชาติเข้ามาดื่มกินจะทำให้มีรายได้ที่ดีและมีทิปอีกต่างหากเรียกว่ารายได้ดีกว่าการทำงานโรงงานมากและลูกสาวพอที่จะดูแลตัวเองได้ไม่นานจากเด็กเสิร์ฟธรรมดาก็เริ่มรับจ็อบพิเศษโดยการเป็นเมียเช่าฝรั่งรายเดือนคู่นอนชั่วคราวแต่กลับบ้านมาดูแลลูกสาวทุกวันซึ่งฝรั่งเข้าใจต่างก็เต็มใจด้วยกันทั้งคู่นาทีนี้เธอต้องมีความจำเป็นต้องการหาเงินมาเลี้ยงดูแลตัวเองและลูกสาวของเธอทำให้เธอมีชีวิตดีขึ้นจนมีวันหนึ่งมีฝรั่งเกษียณจากการทำงานแล้วมาอยู่เมืองไทยเขาอยากมาทำธุรกิจเล็กๆในเมืองไทยและค่าใช้จ่ายถูกกว่าอยู่เมืองนอกและเขาก็ต้องการหาเมียคนไทยที่ช่วยกันทำมาหากินฝรั่งคนนี้มาถูกใจเธอคนนี้ทั้งคู่ตกลงอยู่กินเป็นสามีภรรยากันฝรั่งซื้อคอนโด1 ห้องใช้เป็นที่อยู่อาศัยและทำเป็นที่ทำธุรกิจโดยทำไส้กรอกแฮมลมควันส่งขายตามห้างต่างๆในกรุงเทพซึ่งกิจการไปด้วยดีขายได้ดีมากออเดอร์มากทำให้ฐานะเธอเป็นเศรษฐีย่อยๆมีชีวิตที่สุขสบายกินอยู่กันมาได้7 ปีอาถรรพ์ของเธออยู่ๆสามีเธอก็ป่วยไม่มีแรงเหนื่อยง่ายจึงไปหาหมอรักษาปรากฏว่าสามีฝรั่งของเธอเป็นมะเร็งปอดระยะสุดท้ายรักษาอยู่ได้ประมาณ1 สัปดาห์ก็เสียชีวิตตอนที่อยู่กับสามีฝรั่งได้ 2-3 ปีสามีฝรั่งก็บอกว่าลูกสาวอายุ16แล้วควรออกไปหางานทำเลี้ยงตัวเองได้แล้วซึ่งตัวเธอก็ไม่สามารถทำอะไรได้ลูกสาวเธอก็ออกจากคอนโดไปทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารต่างชาติจึงเรียนจบได้แค่ม.3 เท่านั้นตัวเธอทำไส้กรอกและแฮมลมควันไม่เป็นจึงเสียลูกค้าไปหมดจริงๆถ้าเธอสนใจเรียนรู้ในการทำไส้กรอกและแฮมลมควันตอนที่สามีอยู่เธอก็จะมีอาชีพนี้ได้ต่อไปแต่เธอไม่สนใจที่จะเรียนรู้เพราะสามีฝรั่งตายลูกก็กลับมาขออยู่คอนโดกับแม่เธอมาพร้อมกับสามีของเธอเนื่องจากผู้หญิงคนนี้เชื่อใจและไว้ใจลูกสาวมากจึงโอนคอนโดเป็นชื่อลูกสาวแต่สามีของลูกสาวติดหนี้การพนันจึงนำเอาคอนโดของเธอไปจำนองพอครบกำหนดไม่มีเงินจ่ายและไม่เคยจ่ายดอกเบี้ยเขาเลยเจ้าของเงินจึงมาขับไล่ให้เธอและลูกออกไปจากคอนโดเธอตกใจมากเกิดอะไรขึ้นกับเธอชาตินี้ไม่มีบ้านกว่าจะได้บ้านมาก็ถูกลูกสาวที่เธอไว้ใจคนเดียวนำคอนโดไปจำนองเพราะเชื่อสามีพ
พอไม่มีคอนโดอยู่สามีลูกสาวก็หนีหายสาบสูญไปเลยปล่อยให้เธอสองคนแม่ลูกเผชิญชะตากรรมกันเองตัวเธอต้องไปทำงานเป็นคนล้างจานที่ห้องอาหารญี่ปุ่นและลูกสาวก็เป็นเด็กเสิร์ฟที่เดียวกันกับแม่เช่าบ้านเล็กๆอยู่ใกล้ที่ทำงานจนวันหนึ่งลูกสาวได้แฟนเป็นนักดนตรีญี่ปุ่นมาซื้อทาวน์เฮาส์ให้หนึ่งหลังอยู่กัน3 คนไม่นานพอหมดสัญญาเล่นดนตรีสามีญี่ปุ่นก็กลับประเทศไปและไม่กลับมาอีกเลยขาดการติดต่อลูกสาวของเธอจึงตัดสินใจขายทาวน์เฮาส์เพื่อนำเงินก้อนหนึ่งไปสมัครทำงานที่ร้านอาหารอินเดียซึ่งจะได้เงินเดือนละ50,000 บาทมากกว่าเมืองไทยมากและเงินอีกก้อนหนึ่งเธอก็ไปปลูกบ้านให้แม่เธออยู่โดยจ่ายค่าเช่าที่ดินเท่านั้นเพื่อแม่เธอจะได้มีที่อยู่จะได้ไม่ต้องเร่ร่อนเพราะแม่ก็เริ่มมีอายุมากแล้วเธอไปทำงานที่ประเทศอินเดียได้4-5 ปีมีเงินเก็บมากพอสมควรเธอกลับมาที่เมืองไทยตอนนี้แม่เธอก็อายุ75 ปีแล้วเธอก็เปลี่ยนจากอาชีพเด็กเสิร์ฟมาเป็นแคดดี้ในสนามกอล์ฟเป้าหมายของเธอเพื่อหาเงินและได้ทิปดีๆและเผื่อถ้ามีโชคดีก็จะได้สามีที่ดีมีฐานะ เธอก็ไม่ได้ต่างกับแม่ของเธอที่ทำอาชีพแบบเดียวกัน บัดนี้เธอและแม่ของเธอและตัวเธอเลิกโหยหาความรักแล้ว ลูกสาวคิดหาเงินอย่างเดียวเพื่อสร้างฐานะ แต่จนอายุมากแล้วเข้าสู่วัยกลางคนก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะ